ทุกคนรู้ไหมครับว่ากิจกรรมที่ทำให้ผมตัวเลอะอันดับต้นๆตอนนี้ผมไปเที่ยวสวนเนี่ยก็คือการเล่นกับน้องหมาและน้องหมาตัวเนี้ยชื่อว่าโซดาเป็นหมาที่เคยเอามาเลี้ยงที่บ้านตั้งแต่เด็กๆก็คือตั้งแต่ตัวเองเท่าตุ๊กตาหมีตัวเล็กจนตอนนี้ตัวเท่าลูกหมีจริงๆละโอ้โหจะดูความน่ารักของมันสิเฮ้ยมืออยู่ไม่นิ่งเลยเอามือมาใกล้ๆหน่อยดิเฮ้ยข้างนี้ก็ได้อ๋อโอเคโซดาเป็นหมาที่ขี้อ้อนมากและด้วยความที่เลี้ยงน้องตั้งแต่เด็กด้วยมั้งน้องก็เลยชอบมาอ้อนผมแต่ก็มีหลายครั้งนะที่น้องตัวเปียกแล้วเข้ามาอ้อนก็ทำให้เลอะไม่เบาเลยทุกคนคิดว่าคะแนนความน่ารักโซดาเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ